ังเสียงที่เล่นกับ Bang Tag ไปแล้วเล่นกับกลองเล่นกับเบสไปแล้วตัวนี้คือ Squire Affinity Series โลโก้ Squire ชัดเจนนะครับแล้วก็มี Affinity เล็กๆข้างบนนี่ใช่ของ Squire นี่เวลาสกรีนโลโก้นี่สวยงามมากนะครับอย่างน้องบาสเนี่ยเคยเล่น Fender อยู่เป็นประจำที่ใช้อยู่ก็เป็น Fender ใช่ครับใช่พอมาจับเจ้า Squire ตัวนี้ปุ๊บรู้สึกไงบ้างเอาฟีลลิ่งก่อนนะพี่ฟีลลิ่งเลยฟีลลิ่งเล่นเรารู้สึกว่าเล่นง่ายสบายครับก็ถ้าใครอยากได้ฟีลแบบ Fender นะตัวนี้เลยเป็นทรงสแตทด้วยมาพูดถึงสเปคโดยรวมก่อนทั้งหมดเลยบอดี้เป็นไม้อัลเดอร์นะครับที่เราถืออยู่อาจจะเห็นว่าแตกต่างนิดนึงตัวที่ผมถือจะเป็นฟิงเกอร์บอร์ดแบบเมเปิลครับคอขาวนะครับคอก็เป็นเมเปิลนะเอาครับพี่ส่วนของน้องบ้านเนี่ยจะเป็นฟิงเกอร์บอร์ดโรสวูดแต่คอเป็นเมเปิลข้างหลังก็จะมีคล้ายกับรหัสของการผลิตตัวนี้จะเป็นซิงเกิลคอยล์3ตัวมาตรฐานของ Fender เลยแต่มาอยู่ใน Squire 5 Gag Selector นะครับแล้วก็วอลลุ่ม1โทน2เรื่องของปิกอัพก็ไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวน้องบ้านลองเทสเสียงนิดนึงเขียนนิดนึงลองดูไม่ได้ใส่อะไรมากนะคือเสียงที่ได้ยินเนี่ยแบบดิบๆเลยนะครับผ่านตู้แอมป์ธรรมดายืนยันว่าปิกอัพนี้เวิร์กมากด้านหลังนี่จัดได้ข้างในก็มีสปริงก็มาตรฐานทั่วไปของสแตทนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงจริงๆของ Affinity Squire รุ่นนี้ดีกว่าน้องบาจัดให้มาครับไปลุยกันเลยครับWe'll be right back.
ฟังทุกๆแนวแล้วทั้งแบบคลีนแบบโอไดแบบลีดนะที่ต้องบัฟจัดให้ดูครับก็แนะนำช่องทางการติดต่อสื่อสารกับเราหรือว่าการสั่งซื้อแล้วกันก็มีเว็บไซต์มิวสิกกันทานนะครับแล้วก็มี IG ของมิวสิกกันทานด้วยแล้วก็มีช่อง YouTube ของเราด้วยการเซตอัพต่างๆจากทางร้านมิวสิกกันทานเนี่ยบอกได้เลยว่ามือโปรถ้าเกิดซื้อกีตาร์โปร่งหรือไฟฟ้าหรือว่าอุปกรณ์เครื่องดนตรีทุกชนิดเลยเซตแบบมืออาชีพเลยน้องบัฟเซตให้เลยเซตให้เลยก่อนถึงมือคุณนะครับโอเคขอลาไปด้วย Squire Affinityสิงค์ก็คอย3ตัวนี้แหละครับครับมิวสิกกันทานเติมในความฝันเพื่อคนรักดนตรีครับ